หวังหนานพระเอกหน้าหวานแววตาหวานฉ่ำไม่ว่าจะลุค CEO ทหารรับจ้างเสื้อหนังมาดเท่มาดเซอร์ก็ดูดีทุกมุมมองบทบาททันเกมทันเล่ห์เหลี่ยมยิ่งตอนยิ้มมุมปากน่าหลงไหลที่สุดผู้ชายที่ดึงดูดใจสาวๆหลายคนเลยค่ะแล้วคุณล่ะรักผู้ชายคนนี้มากแค่ไหนชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Madam Have Mercy Mr. G will never pretend to be poor again หรือคุณผู้หญิงโปรดเมตตาด้วยคุณจีจะไม่แซงทำเป็นคนจนอีกแล้วนักแสดงคือหวังหนานและผึ่งใต้ใต้เรื่องย่อก็คือจีจิงเหอและเฉิงอันฉีเดิมทีเป็นคู่แข่งกันแต่สถานการณ์ฉุกเฉินทำให้พวกเขาต้องแต่งงานกันอย่างกระทันหันหลังจากแต่งงานแล้วทั้งสองค่อยๆพัฒนาความรู้สึกต่อกันแต่ปรากฏว่าพวกเขาได้มั่นหมายกันไว้ตามสัญญามานานแล้วหลังจากที่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาทั้งสองก็เกิดความเข้าใจผิดกันแต่หลังจากผ่านบททดสอบมากมายในที่สุดพวกเขาก็คืนดีกันและเข้าพิธีวิวาห์เรื่องถัดไปกด Subscribe ก่อนคลิปนี้จะหายไป CK Series Addict ช่องรวมนักแสดงซีรีส์แนะนำเพื่อ FC โดยเฉพาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After being diagnosed with a terminal illness I created a world-class flight หรือหลังจากได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงระยะสุดท้ายฉันจึงสร้างเที่ยวบินระดับโลกขึ้นมานักแสดงคือหวังหนานและไปเสวียหรูเรื่องย่อก็คือเมื่ออายุ 26 ปีซูเมิ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและเมื่อมองย้อนกลับไปในชีวิตเธอตระหนักว่าเธอถูกเอาเปรียบมากแค่ไหนทั้งในที่ทำงานและที่บ้านด้วยความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายให้คุ้มค่าเธอจึงใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่บาร์และบังเอิญได้พบกับซูซี่หยานเมื่อกลับไปทำงานท่าทีที่ไม่เคารพใครของเธอทำให้เธอถูกเข้าใจผิดว่าเป็นลูกสาวของประธานกลุ่มบริษัทซูซึ่งทำให้เธอได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ระดับสูงในขณะที่ซูซี่หยานทายาทตัวจริงกลับกลายเป็นลูกน้องของเธอท่ามกลางความสับสนและความรักที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดซูเมิ่งค้นพบว่าการวินิจฉัยโรคของเธอผิดพลาดและพวกเขาก็ร่วมกันเปิดโปงคนร้ายและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเรื่องถัดไปค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ A Marriage That Braves the Winds and Waves หรือชีวิตสมรสที่ฝ่าฟันอุปสรรคและคลื่นลมนักแสดงคือหวังหนานและจ่ายอี้อิงเรื่องย่อก็คือชูชิงฉีเกิดในครอบครัวร่ำรวยเธอปกปิดตัวตนและแต่งงานกับเจ้าจินเฉิงในเมืองชิงโจวเพื่อหลีกหนีความรักใคร่ของบิดาอย่างไรก็ตามเจ้าจินเฉิงได้พบกับซ่งเฉียนเฉียนผู้ซึ่งสร้างภาพลักษณ์ที่สง่างามเอาไว้ด้วยความปรารถนาที่จะไต่เต้าทางสังคมเจ้าจินเฉิงจึงหย่ากับชูชิงฉีด้วยความโกรธแค้นชูชิงฉีจึงทำสัญญาสมรสกับจีซิงหยวนซึ่งบังเอิญว่าเขาก็หมายตาเธออยู่เช่นกันเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Using Her as Bait หรือใช้เธอเป็นเหยื่อล่อนักแสดงคือหวังหนานและซงยู่เจียเรื่องย่อก็คือลู่เสือที่หลังจากน้องสาวของเธอประสบอุบัติเหตุล้มเธอก็พบกระดุมของผู้ชายอยู่ในมือของน้องสาวทำให้เธอสงสัยว่าการตายของน้องสาวไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุเพื่อเปิดเผยความจริงลู่เสือจึงเข้ารับการศัลยกรรมตกแต่งใบหน้าให้เหมือนกับน้องสาวและกลับไปใช้ชีวิตในฐานะน้องสาวอีกครั้งเพื่อตามหาฆาตกรในระหว่างนั้นเธอได้พบกับสามีของน้องสาวซึ่งประหลาดใจกับรูปลักษณ์ของเธอและแสดงความกังวลทำให้การสืบสวนของลู่เสือซับซ้อนยิ่งขึ้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Mr. Hua The new intern seems to be your wife หรือคุณฮั่วดูเหมือนว่าเด็กฝึกงานคนใหม่จะเป็นภรรยาของคุณนักแสดงคือหวังหนานและจั่วอี้เรื่องย่อก็คือคุณยายของซ่งสิงหนิงป่วยหนักเ
เธอจึงตัดสินใจแต่งงานเพื่อหาเงินค่าผ่าตัดบังเอิญว่าฮั่วอยู่ซวนเองก็หาคู่ครองปลอมไว้เพื่อธุรกิจครอบครัวเช่นกันหลังจากเกิดความเข้าใจผิดกันหลายครั้งพวกเขาก็ไปจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานทะเบียนราษฎร์ฮั่วอยู่ซวนวางแผนจะหย่ากับเธอในอีก1 ปีต่อมาและทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เธอ1 ปีต่อมาซ่งสิงหนิงไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทของฮั่วอยู่ซวนและทั้งสองก็ได้พบกันอีกครั้งรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาฮั่วอยู่ซวนเข้าใจผิดคิดว่าซ่งสิงหนิงเป็นคู่ครองปลอมความเข้าใจผิดนี้จึงนำไปสู่สถานการณ์ที่ซับซ้อนเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After my thoughts were overheard the entire wealthy family pursues and pampers meหรือหลังจากความคิดของฉันถูกคนอื่นได้ยินครอบครัวร่ำรวยทั้งครอบครัวก็พากันตามตื้อและเอาใจฉันนักแสดงคือหวังหนานและซุนเฉียนเรื่องย่อก็คือเมื่อลู่หลี่ปรมาจารย์แห่งสำนักเต๋ากำลังเผชิญกับความยากลำบากเพื่อบรรลุความเป็นอมตะเขากลับได้จุติไปอยู่ในร่างของตัวละครหญิงฝ่ายร้ายที่กำลังจะหย่าร้างโดยไม่คาดคิดทันใดนั้นเขาก็ได้รับเช็คก้อนโตและด้วยความที่ไม่รู้สาเหตุลู่หลี่จึงคร่ำครวญถึงชะตากรรมอันน่าเศร้าของครอบครัวของเสินจุนยั่วแต่ความคิดของเธอกลับได้คนในครอบครัวของเสินจุนยั่วได้ยินเข้าเสียหมดด้วยความช่วยเหลือของลู่หลี่เสินจุนยั่วจึงท้าทายโชคชะตาเปิดเผยผู้บงการเบื้องหลังทั้งหมดและเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของครอบครัวได้สำเร็จเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ A Suffocating Marriage หรือชีวิตสมรสที่อึดอัดนักแสดงคือหวังหนานและจั่วอี้เรื่องย่อก็คือเดิมทีเธอเป็นหญิงสาวร่ำรวยพี่ชายของเธอเลือกเธออย่างพิถีพิถันให้แต่งงานกับฉีกัวตงนักการกุศลชื่อดังเธอคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีความสุขแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายของเจียงหนานเธอพบว่าฉีกัวตงเป็นนักการกุศลภายนอกแต่ภายในเขาเป็นคนทำร้ายร่างกายครอบครัวเพื่อปกป้องตัวเองเธอจึงต่อสู้และฆ่าเขาแต่สามีของเธอยังไม่ตายเธอจะกำจัดเขาอย่างไรในครั้งนี้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Mr. Hua I Cure Your Depression หรือคุณฮั่วเรารักษาอาการซึมเศร้าของคุณแล้วนักแสดงคือหวังหนานและจั่วอี้เรื่องย่อก็คือคุณฮั่วนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่ความกดดันจากการทำงานและปัญหาชีวิตในระยะยาวทำให้เขาต้องเผชิญกับภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงโดยบังเอิญเขาได้พบกับซูว่านชิงนักจิตวิทยาผู้ใจดีและอ่อนโยนผ่านการบำบัดและการให้กำลังใจซูว่านชิงค่อยๆช่วยให้คุณฮั่วหลุดพ้นจากเงามืดของภาวะซึมเศร้าและค้นพบความรักในชีวิตอีกครั้งเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After severing ties my uncle spoils me to the bone หรือหลังจากตัดขาดความสัมพันธ์ลุงของฉันก็ตามใจฉันจนแทบจะทนไม่ไหวนักแสดงคือหวังหนานและซูฮั่นเรื่องย่อก็คือเฉินเหนียนลูกสาวแท้ๆของตระกูลเฉินถูกลูกสาวบุญธรรมเฉินว่านแย่งทุกอย่างไปแม้กระทั่งความรักจากครอบครัวก่อนจะถูกลักพาตัวไปเผาทั้งเป็นและในวินาทีชีวิตครอบครัวกลับเลือกช่วยคนร้ายปล่อยให้เธอตายท่ามกลางเปลวไฟแต่โชคชะตาให้โอกาสครั้งที่2เฉินเหนียนย้อนเวลากลับมาเมื่อ3 ปีก่อนคราวนี้เธอไม่ใช่เด็กสาวขี้ขลาดอีกต่อไปเธอวางแผนเปิดโปงหน้ากากของเฉินว่างทีละขั้นทวงคืนศักดิ์ศรีชีวิตและความจริงที่ถูกแย่งไปท่ามกลางครอบครัวที่ยังลังเลมีเพียงลุงเฉินหยูเฉินที่ยืนอยู่ข้างเธอเสมอชายผู้เย็นชาในโลกธุรกิจแต่ทุ่มความอ่อนโยนทั้งหมดเพื่อปกป้องเธอทั้งการสนับสนุนการดูแลและการเชื่อใจโดยไม่ต้องสงสัยเมื่อความลับของตระกูลถูกเปิดเผยความจริงของเฉินว่านก็พังทลายครอบครัวที่เคยทอดทิ้งเฉินเหนียนจึงได้รู้ความจริงในวันที่สายเกินไปสุดท้ายเฉินเหนียนเลือกยืนหยัดด้วยตัวเองพร้อมคนที่ไม่เคยทิ้งเธอปิดฉากเรื่องราวการแก้แค้นการให้อภัยและความรักที่มาถึงช้าแต่จริงใจ
เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Substitute Secretary Mr. Lee Stop Flooding I'm Just a Robot หรือเลขานุการรักษาการคุณหลี่หยุดจีบฉันได้แล้วฉันเป็นแค่หุ่นยนต์นักแสดงคือหวังหนานและซุนเฉียนซุนเรื่องย่อก็คือหลี่เซาเฉินประธานกลุ่มบริษัทหลี่ได้ใช้เวลาค่ำคืนอันแสนโรแมนติกกับเซินซิงเฉินเมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองไม่แพ้ใครเขาจึงเริ่มตามหาเซินซิงเฉินคุณพิเศษในขณะเดียวกันเพื่อหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากคุณยายเรื่องการแต่งงานหลี่เซาเฉินจึงทุ่มเงินจำนวนมากสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาเพื่อแกล้งเป็นแฟนสาวของเขาในวันกำหนดส่งมอบหุ่นยนต์เกิดทำงานผิดปกติเซินซิงเฉินซึ่งหน้าตาเหมือนหุ่นยนต์เป๊ะจึงมาที่บริษัทของหลี่เซาเฉินและแกล้งทำเป็นหุ่นยนต์เรื่องราวสุดฮาของทั้งสองจึงเริ่มต้นขึ้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The President is not in the human world but in the private room หรือท่านประธานไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์แต่อยู่ในห้องส่วนตัวนักแสดงคือหวังหนานและหลูลู่ลู่เรื่องย่อก็คือในวันครบรอบแต่งงานปีที่ 4 หยุนเซิงประกาศหย่ากับชูหมิงซึ่งหายตัวไปนานถึง 4 ปี จากนั้นเธอก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับเหยียนชิงเย่หนุ่มโสดที่เพื่อนสนิทแนะนำให้รู้จักชูหมิงกลับมาและทำให้เธอต้องเข้าไปพัวพันในขณะที่ตัวตนที่แท้จริงของเหยียนชิงเว่ค่อยๆเปิดเผยออกมานำไปสู่ความเข้าใจผิดและการทดสอบต่างๆเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Meeting Face to Face Yet Not Recognizing Each Other หรือพบกันต่อหน้าแต่จำกันไม่ได้นักแสดงคือหวังหนานและเจ้าเจ๋าเอ๋อเรื่องย่อก็คือเซิงเซียงซีแต่งงานกับฟู่ฮั่นเจียงคุณชายคนที่ 2ของตระกูลฟู่แต่ฟู่ฮั่นเจียงกลับหลงรักเหยาเล่ยอี้คู่มั่นของพี่ชายต่อมาไม่นานฟู่ฮั่นฉวนคุณชายคนโตของตระกูลฟู่ก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนกลายเป็นผักเหยาเล่ยอี้พลัดตกบันไดและแทงลูกจึงกล่าวหาเซิงเซียงซีอย่างไม่เป็นความจริงว่าผลักเธอฟู่ฮั่นเจียงจึงส่งเซิงเซียงซีไปต่างประเทศให้ไปดูแลตัวเองเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ White Moonlight หรือแสงจันทร์สีขาวนักแสดงคือหวังหนานและเจ้าเหมยฉีเรื่องย่อก็คือซูเมิ่งเหยาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และกำลังจะตายเธอจึงถูกผูกมัดไว้กับระบบนางบำเรอเพื่อความอยู่รอดเธอจึงใช้เล่ห์เหลี่ยมและความสามารถในการล่อลวงพระเอกรองอย่างซ่งโมอย่างสุดความสามารถเนื่องจากซูเมิ่งเหยามีหน้าตาคล้ายกับแสงจันทร์ขาวหรือหญิงสาวในอุดมคติของซ่งโมเขาจึงมองเธอเป็นเพียงตัวแทนแต่ซูเมิ่งเหยาเป็นคนฉลาดและไม่ย่อท้อในที่สุดเธอก็โน้มน้าวให้ซ่งโมตกลงแต่งงานกับเธอเมื่อแต่งงานแล้วภารกิจของเธอก็สำเร็จและซูเมิ่งเหยาก็สามารถทิ้งซ่งโมและหนีไปได้เรื่องถัดไปค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Oh no I've fallen for my older sister หรือโอ้ไม่นะฉันตกหลุมรักพี่สาวตัวเองเข้าแล้วนักแสดงคือหวังหนานและเซิงอี้เจียเรื่องย่อก็คืออันหยางและเย่หลานมีความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนแต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นอันหยางกลับจำหน้าเย่หลานไม่ได้อย่างไรก็ตามต่อมาเธอก็ปรากฏตัวที่บริษัทของเขาเพื่อช่วยบริหารงานโดยอ้างว่าเป็นพี่สาวของเขาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Fate Rewinds The Awakening of Love หรือย้อนเวลาการตื่นขึ้นของความรักนักแสดงคือหวังหนานและจางอี้เฉียวเรื่องย่อก็คือในชาติที่แล้วเซิงว่านหยินถูกทรยศและฆาตกรรมโดยฟู่ฉิวไปแฟนหนุ่มและชูเสี่ยวเสี่ยวเพื่อนสนิทมีเพียงช่วงเวลาสุดท้ายก่อนตายเท่านั้นที่เธอรู้ว่าฟู่หยานฉีคือคนที่รักเธออย่างแท้จริงเมื่อเกิดใหม่เซิงว่านหยินต้องการชดใช้ความผิดให้ฟู่หยานฉีต้องการให้ฟู่ฉิวไปและชูเสี่ยวเสี่ยวได้รับโทษที่สมควรได้รับและยอมตามข้อตกลงการแต่งงานโดยการแต่งงานกับฟู่หยานฉีอย่างไรก็ตามฟู่หยานฉีไม่เชื่อใจการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของเซิงว่านหยิน
เขาเชื่อว่าเธอจะยังคงเกลียดชังและเป็นศัตรูกับเขาเหมือนเดิมและการที่เธอยอมแต่งงานกับเขานั้นเป็นเพียงเพื่อให้ฟู่ฉิวไปบรรลุเป้าหมายบางอย่างที่เขาไม่รู้ในขณะที่ต้องรับมือกับฟู่ฉิวไปและชูเสี่ยวเสี่ยวเซิงว่านหยินก็พยายามเข้าหาฟู่หยานฉีแม้กระทั่งแซงทำเป็นตาบอดเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือหลงเสี่ยวหรือหลงเสี่ยวนักแสดงคือหวังหนานและจางจินยี่เรื่องย่อก็คือในฐานะเจ้าสำรักวังมังกรเฉินชิงรักครอบครัวอย่างสุดซึ้งเขาจึงสละสิทธิ์การขึ้นสู่วังมังกรให้แก่น้องชายเฉินลี่หยางส่วนตัวเขาเองไปเป็นคนขับแท็กซี่แต่แล้วตระกูลเฉินผู้ฉวยโอกาสและประจบสพกลับพยายามขับไล่เฉินชิงและลูกสาวเฉินเป่ยเป่ยออกจากบ้านในงานเลี้ยงขึ้นสู่วังมังกรเมื่อเผชิญกับการยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่าของตระกูลเฉินชิงก็ทนไม่ไหวและปลดปล่อยพลังของเจ้าสำนักวังมังกรออกมาทวงคืนทุกสิ่งที่เขาเคยให้ไปในที่สุดตระกูลเฉินเมื่อรู้ความจริงก็รู้สึกสำนึกผิดขณะเดียวกันหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆเฉินชิงก็ได้พบกับรักแท้ของเขาหลี่รู่หยานและทั้งสองก็ร่วมกันเลี้ยงดูเฉินเป่ยเป่ยเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Being Pampered After Marrying a Disabled Tycoon หรือได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีหลังจากแต่งงานกับมหาเศรษฐีพิการนักแสดงคือหวังหนานและเผิงใต้ใต้เรื่องย่อก็คือซางเนียนแต่งงานกับแฟนหนุ่มเพื่อสืบทอดกิจการของครอบครัวแต่กลับถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารในวันแต่งงานและถูกทิ้งทันทีด้วยความแค้นซางเนียนจึงรีบแต่งงานกับชายตาบอดแต่พิการคนหนึ่งแต่หลังจากแต่งงานแล้วกลับพบว่าเขาไม่ได้ตาบอดแต่เป็นประธานบริษัทเฉิงเฟิงบริษัทที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองซางเนียนและกู่เป่ยฉือจึงร่วมมือกันเปิดโปงคนชั่วและเมียน้อยของเขาเพื่อทวงคืนทรัพย์สมบัติของครอบครัวในที่สุดหลังจากรู้ความจริงเรื่องการวินิจฉัยโรคที่ผิดพลาดทั้งสองก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Mr. Chi Your Unrequited Love Can't Be Hidden Anymore หรือคุณฉีความรักที่ไม่สมหวังของคุณซ่อนไว้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วนักแสดงคือหวังหนานและหยวนหยูฮั่นเรื่องย่อก็คือในวันเกิดครบรอบ 25 ปีนางเอกถูกแฟนหนุ่มที่คบกันมา 3 ปีทิ้งไว้บนยอดเขาในสายฝนที่โปรยปรายเธออยากกลับไปหาพ่อแม่เพื่อขอความอบอุ่นแต่กลับเจอกับพวกอันธพาลพระเอกปรากฏตัวขึ้นมาช่วยเธอในยามที่เธอหลงทางและหวาดกลัวช่วยเหลือเธอและนำเค้กสตรอเบอรี่ที่เธอชอบมาให้เมื่อเธอเสียใจการที่มีใครสักคนปรากฏตัวขึ้นมาในคืนที่ชื้นแฉะและฝนตกปลอบโยนความวิตกกังวลและความกลัวทั้งหมดของคุณด้วยความอบอุ่นและความเมตตาทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยอย่างแท้จริงดังนั้นในวันรุ่งขึ้นคุณฉีผู้ที่เธอแอบรักมา 8 ปีจึงซื้ออาหารเช้ามาให้และภรรยาของเขาก็ขอแต่งงานกับเขาเพราะความอ่อนโยนและความเอาใจใส่ของเขาชีวิตแต่งงานของพวกเขามีความสุขและหวานชื่นอย่างแท้จริงเรื่องถัดไปค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Love at Dawn หรือรักแรกพบในแสงอรุณรุ่งนักแสดงคือหวังหนานและจั่วอี้เรื่องย่อก็คือเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานสีของตระกูลซูพ่อของซูชิงถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้จุดไฟเผาและเสียชีวิตในกองไฟในเวลาเดียวกันพ่อแม่ของเจียงหยูคู่มั่นของซูชิงก็เสียชีวิตในกองไฟเช่นกันด้วยความโศกเศร้าเจียงหยูจึงแยกทางกับซูชิงด้วยความโกรธแค้น5 ปีต่อมาซูชิงก้าวเข้ามาในกลุ่มบริษัทซูในฐานะคู่มั่นของซูจุนเฉิงประธานคนใหม่เธอได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับเหตุไฟไหม้ที่ถูกปกปิดมาหลายปีและยังได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นอย่างเงียบๆ
เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The South Wind Does Not Recognize the People of Old หรือลมใต้ไม่รู้จักผู้คนในอดีตนักแสดงคือหวังหนานและกัวอยู่ซินเรื่องย่อก็คือ6 ปีก่อนหนานซีและเมืองลี่ฉวนตกหลุมรักกันแต่ด้วยเหตุเพลิงไหม้และความเข้าใจผิดเธอจึงยอมรับคำขอแต่งงานของซูเหยียนเพื่อนของเมืองลี่ฉวนซึ่งยอมเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องเธอเมืองลี่ฉวนเชื่อว่าตนเองถูกทรยศจึงโกรธแค้นและหนีออกจากประเทศ6 ปีต่อมาเขากลับมาและใช้ธุรกิจที่ได้มาช่วงชิงอำนาจของหนานซีตอบโต้ด้วยการเกี้ยวพาราสีในที่สาธารณะและการบีบบังคับส่วนตัวแต่ก็ไม่อาจปกป้องเธอได้เมื่อเธอตกอยู่ในอันตรายในเวลานี้หนานซีกำลังเลี้ยงดูยูโหลูกสาวของเธอที่ป่วยเป็นโรคหัวใจเพียงลำพังและดิ้นรนหาเงินมาผ่าตัดเมื่อพวกเขาใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นเมืองลี่ฉวนก็ค้นพบความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่ของลูกสาวและความจริงเบื้องหลังการทรยศของเขาค่อยๆเปิดเผยออกมาเขาเปลี่ยนจากการแก้แค้นมาเป็นการปกป้องโดยร่วมมือกับหนานซีเพื่อเผชิญกับความยากลำบากที่เกิดจากครอบครัวของซูเหยียนและภัยคุกคามทางอารมณ์รูปแบบใหม่พร้อมทั้งร่วมมือกันซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่พังทลายและต่อสู้เพื่อชีวิตของลูกสาวเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Night Embraces หรือโอบกอดในยามค่ำคืนนักแสดงคือหวังหนานและหลี่เคออี้เรื่องย่อก็คือซ่งเฉียนเฉียนพนักงานเสิร์ฟธรรมดาคนหนึ่งใช้ชีวิตเรียบง่ายและเงียบสงบคืนหนึ่งเธอได้พบกับฟู่จิงซิงโดยบังเอิญซึ่งกำลังถูกวางแผนร้ายทั้งสองมีสัมพันธ์กันหลังจากนั้นซ่งเฉียนเฉียนตกใจกลัวและรีบหนีไปในขณะที่เธอกำลังถูกแม่บังคับให้แต่งงานและถูกครอบครัวทรมานจนสิ้นหวังฟู่จิงซิงก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างเด็ดเดี่ยวและเริ่มปกป้องภรรยาของเขาเธอตกใจมากที่พบว่าตัวเองตั้งครรภ์ลูกของเขาความรักระหว่างคนสองคนที่ฐานะต่างกันจะจบลงอย่างไรเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Springtime Climbing the Branches of Beijing หรือกิ่งก้านสาขาแห่งปักกิ่งในฤดูใบไม้ผลินักแสดงคือหวังหนานและหวังเสี่ยวอี้เรื่องย่อก็คือชีวิตของหลี่จื้อพังทลายเมื่อเธอรู้ว่าตนไม่ใช่ลูกแท้ๆของครอบครัวที่เลี้ยงดูมาถูกพ่อแม่บุญธรรมไล่ออกและคู่มั่นที่ไว้ใจก็ถอนมั่นในทันทีขณะที่ลูกสาวแท้ๆกลับเข้ามาแทนที่และแย่งทุกอย่างไปจากเธอในคืนที่หัวใจแตกสลายหลี่จื้อเผลอใช้คืนหนึ่งกับโหลเหยียนจิงเพื่อนเก่าสมัยเรียนและ CEO หนุ่มผู้แอบรักเธอมานานเช้าวันถัดมาเขาขอให้เธอแต่งงานเพื่อปกป้องเธอจากทุกอย่างและหลี่จื้อก็ตอบตกลงแม้ครอบครัวเก่าและอดีตคู่มั่นพยายามทำลายชีวิตเธอแต่โหลเหยียนจิงและครอบครัวกลับยืนเพียงข้างอย่างไม่ลังเลก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผยหลี่จื้อมีครอบครัวแท้ๆที่ร่ำรวยและพี่ชายของเธอคือเพื่อนสนิทของสามีชีวิตใหม่ของหลี่จื้อจึงเริ่มต้นอีกครั้งพร้อมความรักความเชื่อใจและตัวตนที่เธอควรได้รับเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ After the Empress flees she becomes the Emperor's beloved concubine หรือหลังจากจักรพรรดินีหนีไปเธอก็กลายเป็นสนมคนโปรดของจักรพรรดินักแสดงคือหวังหนานและซุนเฉียนซุนเรื่องย่อก็คือพนักงานหญิงยุคใหม่เสียชีวิตจากการทำงานหนักเกินไปและได้จุติลงมาอยู่ในร่างของพระนางซูจีผู้ซึ่งสังหารจักรพรรดิเพื่อแย่งชิงบัลลังก์กษัตริย์ชางเสด็จเข้าวังเพื่อจะประหารพระนางซูจีแต่พระพันปีหลวงทรงปกป้องพระนางโดยอ้างว่าทรงตั้งครรภ์พระโอรสของจักรพรรดิจากนั้นพระนางก็ทรงจัดการให้คนอื่นมามีสัมพันธ์กับพระนางเพื่อจะได้มีพระโอรสแต่โดยไม่คาดคิดพระนางกลับได้แต่งงานกับกษัตริย์ชางและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือกษัตริย์ชางเองก็เป็นผู้จุติลงมาเช่นกันหลังจากที่ทั้งสองจำกันได้พวกเขาก็ร่วมมือกันเพื่อขัดขวางแผนการของพระพันปีหลวงชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Little Taoist Priest Comes to Work หรือนักบวชตัวน้อยมาทำงานนักแสดงคือหวังหนานและเจิ้งจิงหลิงเรื่องย่อก็คือหลินปานปานถูกเพื่อนร่วมงานแกล้งจนต้องสารภาพรักกับซูจือไปทำให้เธอต้องแต่งงานโดยไม่คาดคิดและกลายเป็นเกราะป้องกันของเขาจากแรงกดดันเรื่องการแต่งงานเธ
อปกปิดการแต่งงานเพื่อแลกกับเงิน2 ล้านหยวน โดยไม่รู้ว่าเธอคือคนที่ซูจือไปตามหาเพื่อช่วยชีวิตเขา หลังจากตกหลุมรักเธอ ซูจือไปก็ผ่านบททดสอบและความยากลำบากมากมาย จนในที่สุดก็แต่งงานกับเธอ เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ When the Fog Rises หรือเมื่อหมอกจางลง นักแสดงคือ หวังหนาน และจินยานา เรื่องย่อก็คือ สู้ซงเจี้ยน ตกหลุมรักลู่ซีฉีตั้งแต่แรกเห็น และเพราะชีวิตที่ยากลำบาก เธอจึงแต่งงานกับลู่ซีฉีศัตรูของเธอ เธอคิดว่านี่คือความฝันรักลับๆที่เป็นจริง แต่ลู่ซีฉีกลับมีดวงจำขาวอยู่ในใจ คนที่เขารักแต่ไม่อาจครอบครองได้ สู้ซงเจี้ยนเก็บซ่อนความรู้สึก พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะหาเงินจากสามี และชำระหนี้ที่พ่อแม่เป็นหนี้อยู่ หลังจากที่ลู่ซีฉีกลับไปจีน เธอก็ยั่วยุสู้ซงเจี้ยนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสู้ซงเจี้ยนตัดสินใจที่จะหย่าและยอมแพ้ เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Today is a day for love to stir หรือวันที่ความรักผลิบาน นักแสดงคือ หวังหนาน และเผิงต้าใต้ เรื่องย่อก็คือหลงเหยียนและฉีจิงหยวนพบกันโดยบังเอิญ ด้วยความช่วยเหลือของยายของเธอ พวกเขาจึงแต่งงานกันอย่างรวดเร็ว หลังจากแต่งงานแล้วพวกเขาเก็บเรื่องการแต่งงานเป็นความลับจากสาธารณชน ขณะที่หลงเหยียนค่อยๆคบหากับฉีจิงหยวน เขาก็ค่อยๆตกหลุมรักเธอ และจากการปฏิสัมพันธ์กับเขาหลงเหยียนก็ค่อยๆเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของฉีจิงหยวนเช่นกัน เรื่องถัดไปคือ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Why Boats Are Hard to Cross หรือเรือที่แล่นอย่างอิสระนั้นยากที่จะข้ามผ่าน นักแสดงคือ หวังหนานและจางจือหลิน เรื่องย่อก็คือชิเย่ซีต้องการแก้แค้นให้พ่อแม่ จึงวางแผนล่อลู่จือโจให้ติดกับดัก โดยใช้เขาเป็นเครื่องมือทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัว เธอวางแผนจะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านตระกูลลู่ในฐานะพี่สะใภ้คนโต เพื่อสืบหาความจริงเบื้องหลังการตายของพ่อแม่ แก้แค้นตระกูลลู่และสร้างความแตกแยกระหว่างลู่จือโจกับน้องชายของเขา เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Obediently Entering the Game Young Master He Indulges in Unrestrained Pampering หรือเข้าร่วมเกมอย่างเชื่อฟัง นักแสดงคือหวังหนานและจั่วอี้เรื่องย่อก็คือเจียงหยูเติบโตในเมืองหยางเฉิงเมืองที่ปกคลุมไปด้วยฝนตลอดเวลาเธอได้รับมรดกทั้งหมดจากปู่แต่กลับถูกตระกูลซ่งขังไว้ในบ้านไม้บังคับให้แสร้งทำเป็นบ้าและปล่อยให้ตัวเองเน่าเปื่อยไปด้วยความแค้นและปรารถนาที่จะหลบหนีออกจากคฤหาสน์เก่าเธอจึงหมายตาเหอเหลียนคุณชายแห่งจินโจโดยใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อวางแผนแก้แค้นอย่างแยบยลเรื่องถัดไปค่ะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Let Her Land หรือปล่อยเธอนักแสดงคือหวังหนานและหยวนหยูฮั่นเรื่องย่อก็คือถังเจียและเซินเหยียนจือเคยรักกันแต่ความรักนั้นจบลงอย่างยุ่งเหยิงเพราะการทรยศหักหลังในยามที่เขาแสดงความรักมากที่สุดหลายปีต่อมาเมื่อเธอเดือดร้อนและขอร้องเขาอย่างนอบน้อเขากลับชี้ไปที่ดาดฟ้าและพูดอย่างเย็นชาว่าถังเจียกระโดดลงมาจากตรงนั้นสิแล้วฉันจะพิจารณาสายลมพัดผ่านใบหน้าซีดเซียวของเธอเศษเสี้ยวของความอกหักในปีนั้นผุดขึ้นมาในดวงตาของเธอเขาใช้คำพูดที่โหดร้ายที่สุดเพื่อปกปิดบาดแผลที่ยังไม่หายและเธอยืนอยู่บนขอบหน้าผาแห่งโชคชะตาและตระหนักว่าความผิดพลาดบางอย่างได้กลายเป็นพิษร้ายที่กัดกร่อนจิตใจมานานหลายปีแล้วเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I am in the mud you grow towards the sun หรือฉันอยู่ในโคลนตมส่วนคุณเติบโตเข้าหาแสงแดดนักแสดงคือหวังหนานและเฉินลู่ซีเรื่องย่อก็คือครั้งหนึ่งเคยเป็นความรักที่ลึกซึ้งบัดนี้เหลือเพียงฝุ่นและคราบสกปรกเฉินเหนียนอดทนต่อความรักและความเกลียดชังที่ขึ้นลงสูญเสียลูกและแยกทางกับคนรัก
จมดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความสิ้นหวัง 3 ปีต่อมาพวกเขาได้พบกันอีกครั้งแต่เธอกลับจับมือคนอื่นดวงตาไร้ซึ่งความรักใดๆต่อเขาในที่สุดลู่หลิงฉวนจึงตระหนักว่าความรักที่ลึกซึ้งไม่อาจต้านทานความเย็นชาของกาลเวลาได้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Cliché Plot หรือ พล็อตเรื่องซ้ำซากจำเจนักแสดงคือหวังหนานและหลินรุ่ยเสียเรื่องย่อก็คือฉีเซี่ยนักเขียนนิยายรักที่โสดมาตั้งแต่เกิดมีความสัมพันธ์กับมู่เป่ยเฉินในบาร์แห่งหนึ่งทิ้งจดหมายไว้แล้วหนีไปแต่ได้พบกันอีกครั้งเพราะความร่วมมือทางธุรกิจมู่เป่ยเฉินรู้ว่าสถานะแต่งงานแล้วของฉีเซี่ยเป็นเรื่องโกหกและทั้งสองก็ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Pretending to Flirt หรือแกล้งทำเป็นจีบนักแสดงคือหวังหนานและจูเสี่ยวเฉียเรื่องย่อก็คือหลังจากเมืองหลวงไป 7 ปีซ่งสู่หยินตัดสินใจพึ่งพาผู้มีอำนาจเพื่อรับมือกับการแต่งงานที่ถูกจัดขึ้นโดยพ่อแม่บุญธรรมของเธอหลังจากเข้าใจผิดคิดว่าจีเหอเป็นคนอื่นเธอก็หันหลังเดินจากไปและความเฉยเมยของเธอกลับยิ่งทำให้เขาสนใจเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Possessing Roses หรือครอบครองกุหลาบนักแสดงคือหวังหนานและหลี่เชิงหนานเรื่องย่อก็คือ4 ปีก่อนเจียงเย่กลายเป็นหญิงเลี้ยงของโจจิงซูเพื่อช่วยกอบกู้ครอบครัวและตกหลุมรักเขาต่อมาเธอรู้ว่าเขายังรักแรกอยู่จึงเลิกกับเขาซึ่งโจก็แซงทำเป็นยอมรับน้องชายของเขาเฉินจิงซีก็ตามจีบเจียงเย่และเธอก็ค่อยๆพัฒนาความรู้สึกดีๆต่อเขาการตามจีบภรรยาของโจไม่ประสบความสำเร็จและเฉินก็เอาชนะใจเธอด้วยความรักอันลึกซึ้งหลังจากผ่านเรื่องราวพลิกผันมากมายในที่สุดทั้งสองก็พบกับความสุขเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Mrs. Nan's Husband Selection Strategy หรือกลยุทธ์การเลือกสามีของคุณนายหนานนักแสดงคือหวังหนานและจั่วอี้เรื่องย่อก็คือข้อตกลงการแต่งงานระหว่างตระกูลหนานและซูที่ทำขึ้นด้วยความกตัญญูถูกซูชิงหวนปฏิเสธเธอจึงปลอมตัวเป็นสาวบ้านนอกแต่แผนการกลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงอุบัติเหตุทางรถยนต์กลับเป็นโชคดีปู่ของเธอขังทั้งคู่ไว้ในห้องโรงพยาบาลมีการจัดเตรียมของขวัญมั่นแต่แผนการของหญิงสาวที่พยายามทำลายการมั่นก็ถูกเปิดเผยอย่างรวดเร็วการปลอมตัวของซูชิงหวนถูกเปิดเผยทีละอย่างและสาวบ้านนอกกลับกลายเป็นรักแรกของเธอเหรอ3 พี่น้องตระกูลหนานจึงเริ่มแผนการใหญ่เพื่อเอาชนะใจเธอเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Baiting หรือล่อเหยื่อนักแสดงคือหวังหนานและไช่หุยซินเรื่องย่อก็คือกุมารแพทย์หยูเจียวแอบชอบโจจูหลินมานาน10 ปีจนกระทั่งได้กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากมีสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนในสวิตเซอร์แลนด์ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาจากความสัมพันธ์ที่คลุมเครือและไม่ชัดเจนไปสู่ความผูกพันที่มั่นคงโดยเอาชนะความขัดแย้งในครอบครัวและความเข้าใจผิดในอดีตในที่สุดโจจูหลินก็ขอแต่งงานทำให้ความรักที่ไม่สมหวังมานาน10 ปีของทั้งคู่สมหวังเรื่องถัดไปนะคะชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I woke up to find my nemesis married and having kids หรือฉันตื่นขึ้นมาพบว่าศัตรูตัวฉกาจของฉันแต่งงานและมีลูกแล้วนักแสดงคือหวังหนานและหยวนยู่ฮั่นเรื่องย่อก็คือรวนถังย้ายร่างไปอยู่ในอนาคตอีก6 ปีข้างหน้าและพบว่าสามีของเธอคือเหลิงจิงอดีตศัตรูที่เธอเกลียดที่สุดและพวกเขามีลูกชายด้วยกันชื่อเหลิงเนียนเฉินเธอได้รู้ว่าเธอเคยนอกใจสามีกับฉินหยูเมื่อตอนอายุ24 ปีต่อมาเธอพบว่าตัวเองเป็นเพียงตัวละครประกอบในนิยายที่เกี่ยวกับฉินหยูหลังจากที่เธอได้สติกลับคืนมาเธอก็เริ่มแก้ไขความผิดพลาดในอดีตกับเหลิงเนียนเฉินหลังจากที่พบว่าอดีตศัตรูของเธอ
กลับมาเอ็นดูเธอก็ค่อยๆตกหลุมรักเหลิงจริงเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Exceptionally Favored หรือการให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษนักแสดงคือหวังหนานและจูเสี่ยวเฉียเรื่องย่อก็คือซ่งชิงหวูถูกบังคับให้แต่งงานกับตระกูลหลี่โดยบิดาของเธอใช้มารดาเป็นตัวประกันสามีของเธอหลี่เหยียนละเลยเธอและแอบชอบชู้รักเธอได้มีความสัมพันธ์กับหลี่ฮั่นเซียวลุงของหลี่เหยียนและหัวหน้าตระกูลหลี่และต่อมาเธอก็เป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อนโดยหวังว่าจะตั้งครรภ์ทั้งสองค่อยๆพัฒนาความรู้สึกต่อกันในความสัมพันธ์ต้องห้ามนี้ขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆมากมายเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ I am the sharp-tongued heiress หรือฉันคือทายาทสาวปากคมนักแสดงคือหวังหนานและไช่ฮุยซินเรื่องย่อก็คือเหวินหลี่จุติลงมาในนิยายในฐานะตัวร้ายหญิงแต่หลังจากที่รู้ความจริงว่าตัวเองเป็นทายาทเศรษฐีเธอก็ตัดสินใจละทิ้งชีวิตเดิมในการพบกันครั้งแรกเธอถูกเหวินว่านทายาทปลอมวางยาเธอจึงกระโดดขึ้นไปบนระเบียงบ้านข้างๆตะโกนว่าแต่งงานกับฉันแล้ววิ่งหนีไปทำให้ CEO ผู้ทรงอำนาจถึงกับนั่งไม่ติดที่เมื่อกลับมาที่บ้านตระกูลเหวินเธอก็พลิกสถานการณ์กลับมาเล่นงานเหวินว่านบังคับให้เธอขอโทษจากนั้นเธอก็ขอเงินทองและส่วนแบ่งจากพ่อทำให้เธอควบคุมครอบครัวได้อย่างเบ็ดเสร็จในงานเลี้ยงสังสรรค์ของครอบครัวรูปลักษณ์เจ้าหญิงของเธอช่วยลบล้างข่าวลือเรื่องสาวบ้านนอกและเมื่อหลิวเมิ่งหลีสาดเหล้าใส่เธอก็สาดกลับหลี่จุนเย่มาถึงอย่างไม่คาดคิดเพื่อช่วยชีวิตเธอหักมือของหลิวเมิ่งหลีไม่สนใจเหวินว่านแล้วก้มลงพูดกับเหวินหลี่ว่าเราได้พบกันอีกแล้วเรื่องต่อไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Handmaid's Seduction หรือการล่อลวงของสาวใช้นักแสดงคือหวังหนานและจูเซี่ยวเสียเรื่องย่อก็คืออันสาวใช้เจ้าเล่ห์ต้องการแก้แค้นให้น้องสาวจึงวางแผนสร้างภาพลวงตาของคฤหัสถ์ผีสิงโดยใช้ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยแทรกซึมเข้าไปในตระกูลเฉินเพื่อสะสางเรื่องราวหยวนโย่เจิ้นพี่เขยของเฉินก็ร่วมวางแผนกับอันเพื่อทวงคืนมรดกที่ถูกขโมยไปอย่างไรก็ตามอันใช้เสน่ห์ล่อลวงเฉินเจิ้งปังเพื่อให้บรรลุเป้าหมายขณะที่หยวนโย่เจิ้นมั่นใจในคุณธรรมของตนเองพยายามเอาชนะใจเขาแต่กลับตกหลุมรักอย่างลึกซึ้ง